เทคโนโ o โฮมสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทดสอบจอโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาจาก Lazada และ Shopee นะครับ โดยซื้อมาทั้งหมดด้วยกัน 3 แบบนะครับ ที่แตกต่างกัน ขนาดจอที่ซื้อมาก็จะอยู่ที่ 100 นิ้วนะครับ ก็คือ221คูณ125เซนนะครับ ทั้ง 3 แบบเลย เป็นจอขนาด16:9นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจอแต่ละแบบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ เดี๋ยวจะลองฉายจริงให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคุณสมบัติของจอแต่ละรุ่นกันก่อนเลยนะครับ จอแบบแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ จอตัวนี้ก็จะราคาถูกสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ150บาทที่100นิ้วนะครับ เป็นจอธรรมดานะครับ ไม่มีคุณสมบัติพิเศษอะไร ลักษณะภาพที่ฉายไปก็จะคล้ายๆกับเราฉายบนกำแพงอะครับ แต่ว่ามันจะให้ภาพที่คมชัดกว่าฉายบนกำแพงเพราะว่ามันจะมีความเรียบนะครับ ตัวจอนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยขอบสีดำนะครับ มีรูสำหรับเจาะร้อยเชือกนะครับ ตัวเนื้อผ้าก็จะเป็นคล้ายๆกับมุ้งนะครับ เป็นตะข่ายบางๆนะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นพอสมควรครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ จอตัวนี้นะครับจะให้มุมการฉายอยู่ที่ประมาณ180องศาเลยนะครับ คือเราสามารถมองที่ตำแหน่งกลางจอหรือด้านข้างจอ ภาพก็จะเหมือนกันนะครับ ออกมาเหมือนกัน แต่มันไม่สามารถสู้แสงได้ครับ เวลาฉายต้องฉายอยู่ในห้องที่มืดสนิทนะครับ ถ้าเจอแสงภาพมันก็จะมองไม่รู้เรื่องนะครับ ต่อไปเป็นจอแบบที่2นะครับ จอตัวนี้เขาจะเรียกว่า Metal Anti Light นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ200บาทนะครับ ขนาด100นิ้ว เนื้อผ้าของจอก็จะคล้ายๆกับผ้าที่ใช้ทำร่มกันฝนนะครับ มันจะมันๆครับ จอแบบนี้นะครับก็จะเป็นจอที่สะท้อนแสงได้ดีนะครับ แล้วก็สู้แสงจากสภาวะแวดล้อมภายนอกได้นะครับ นั่นคือเราสามารถฉายในที่สว่างในระดับหนึ่งได้นะครับ เรายังคงมองเห็นภาพที่ชัดเจนอยู่ไม่เหมือนกับจอธรรมดานะครับ ถ้ามีแสงปุ๊บเราก็จะมองภาพไม่รู้เรื่องเลยนะครับ โดยตัวจอนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆออกขาวๆนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีเทาเข้มๆ ด้านที่เป็นสีเทาเข้มนี้เราก็จะใช้สำหรับฉายภาพลงไปนะครับ จอประเภทนี้ก็จะให้มุมมองอยู่ที่40องศานะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามองจอที่กึ่งกลางเราก็จะเห็นภาพได้คมชัดทั้งแสงทั้งความเข้มของสีได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเรามองเฉียงเกิน40องศาไปเนี่ยภาพมันก็จะดรอปลงครับหรือมืดไปเลยนะครับ ซึ่งจอประเภทนี้เวลาดูเราต้องดูที่ตำแหน่งกึ่งกลางจอครับถึงจะได้ภาพที่คมชัด ต่อไปเป็นจอแบบที่3นะครับ จอนี้เขาจะเรียกว่า White Anti Light นะครับ ลักษณะคุณสมบัติก็จะเหมือนจอ Metal Anti Light ครับ โดยตัวจอนี้ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวแล้วก็ด้านหนึ่งเป็นสีขาว แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ เนื้อผ้าก็จะมีลักษณะคล้ายกับเป็นผ้าร่มเหมือนกันครับ ผ้าที่ใช้ทำร่มครับจะลื่นๆแล้วก็สารที่ใช้ฉาบมันก็จะต่างกันไป จอนี้ก็จะสามารถสู้แสงจากภายนอกได้ดีนะครับ นั่นก็คือเราสามารถนำไปฉายกับในพื้นที่ที่มีแสงสลัวๆได้ครับที่ไม่ต้องมืดมาก มันก็จะให้สีสันและความสว่างที่คมชัดมากกว่าจอแบบธรรมดาครับ ส่วนจะ
ดีกว่าจอมิทัลหรือเปล่าในเรื่องของภาพอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปลองกันครับแต่ข้อดีของจอตัวนี้ก็คือว่ามันจะให้มุมมองที่กว้างกว่ามิทัลแอนติไลท์นะครับโดยมันจะให้มุมมองอยู่ที่160องศานะครับนั่นแสดงว่าเราสามารถดูที่กลางจอก็ได้หรือดูด้านข้างจอก็ได้ครับไม่เกิน160องศาภาพก็จะยังคมชัดอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องลองทดสอบดูนะครับราคาจอตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ500 บาทนะครับจะค่อนข้างแพงที่สุดครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบฉายภาพขึ้นจอดูกันนะครับเพื่อดูว่าจอแบบไหนจะให้ภาพและสีสันได้ดีกว่ากันในมุมมองต่างๆนะครับต่อไปเรามาดูการฉายภาพทดสอบกันเลยนะครับโดยตอนนี้ผมก็จะทดลองในตอนวันนะครับห้องก็จะไม่ได้มืดสนิทอะไรมากมายนะครับโดยจอด้านขวามือนะครับก็จะเป็นจอธรรมดานะครับที่ราคาถูกที่สุดส่วนจอด้านซ้ายมือก็จะเป็นไวท์แอนตี้ไลท์นะครับซึ่งต้านแสงรบกวนจากภายนอกแล้วก็ให้แสงสะท้อนในการฉายภาพได้สูงนะครับโดยจะเห็นว่าภาพด้านซ้ายมือนะครับของจอไวท์แอนตี้ไลท์นะครับมันจะให้ความคมชัดสูงกว่านะครับทั้งที่ในห้องก็ไม่ได้มืดมากนะครับเมื่อเทียบกับจอธรรมดานะครับตอนนี้ผมก็ฉายที่มุมมองกลางจอนะครับซึ่งจะให้ความคมชัดของภาพสูงครับสำหรับจอด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟเพิ่มความสว่างเข้าไปนะครับความคมชัดก็จะดรอปลงนิดนึงแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับภาพทางด้านซ้ายมือส่วนด้านขวามือก็จะจางลงไปอีกนะครับเพราะว่ามันสะท้อนแสงได้ไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟอีกครั้งนะครับถ้าเป็นเวลากลางคืนนี่ก็จะคมชัดยิ่งกว่านี้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมมองด้านข้างให้ดูนะครับตอนนี้ผมขยับมาด้านข้างแล้วครับก็สังเกตเห็นว่าจอไวท์แอนติไลท์นะครับก็ยังมีความคมชัดกว่าจอธรรมดาที่อยู่ด้านขวามือนะครับมุมมองของจอแอนติไลท์ไวท์แอนติไลท์นะครับก็160องศาก็ยังดูได้นะครับส่วนจอปกตินั่นมุมมอง180องศาก็ปกติครับไม่มีผลอะไรครับจอตัวนี้มันจะสามารถมองได้180เลยความคมชัดนะครับมันก็จะน้อยกว่ามองตรงๆครับสำหรับจอด้านซ้ายมือนี่มุมมองตรงกลางครับเห็นไหมครับสังเกตนะครับจอด้านซ้ายมือไว้แอนติไลท์ครับจะมีความคมชัดมากแต่พอมองมุมมองด้านข้างปุ๊บจอไว้ก็จะดรอปลงหน่อยนะครับทั้งความคมชัดทั้งสีก็ประมาณนี้ครับสำหรับจอ2รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเทียบกับจอ Vital Anti Light ให้ดูนะครับกับจอ White Anti Light นะครับซึ่งคุณสมบัติมันใกล้เคียงกันจะต่างกันตรงมุมมองครับอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างจอ Vital Anti Light นะครับด้านขวามือครับส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น White Anti Light นะครับมุมมองตรงๆนะครับก็จะเห็นว่ามีความใกล้เคียงกันมากครับทั้งสองนี่เป็นมุมมองตรงกลางจอนะครับจะได้ภาพที่คมชัดแล้วก็สะท้อนแสงได้ดีครับทั้งสีสันจอทั้ง2รุ่นนี้จะให้ภาพที่ใกล้เคียงกันมากครับถ้ามองที่กลางจอเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปที่มุมมองด้านข้างนะครับสำหรับมุมมองด้านข้างก็จะสังเกตเห็นว่าจอมีท่อแอนติไลท์นะครับความสว่างก็จะดรอปลงไปนะครับมันก็จะมืดขึ้นส่วนจอไวท์แอนติไลท์นะครับก็จะดรอปลงไปเช่นกันแต่ว่าจะน้อยกว่าจอมิทัลนะครับเนื่องจากมุมมองของจอมิทัลแอนติไลท์ครับจะอยู่แค่
40 องศานะครับถ้าเกินมันก็จะมืดความสว่างก็จะดรอปไปนะครับส่วนจอไว้แอนตี้ไลท์นะครับมุมมองอยู่ที่160 องศาครับความสว่างมันก็จะดรอปลงไปตามองศาครับแต่ว่ามันยังให้ความชัดเจนที่มากกว่าอยู่ครับซึ่งสรุปแล้วนะครับจอมิทัลไว้แอนตี้ไลท์นะครับก็จะให้คุณภาพของภาพที่ดีที่สุดครับแล้วก็ทั้งสีสันทั้งความคมชัดนะครับแล้วก็มุมมองที่กว้างอาจจะไม่ที่สุดแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็ราคาก็จะแพงที่สุดครับสำหรับจอไว้แอนตี้ไลท์ผมแนะนำจอรุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่ามันตอบสนองได้ดีกว่าในมุมมองต่างๆส่วนใครที่งบน้อยก็แนะนำจอธรรมดาครับที่เป็นจอสีขาวที่ฉายให้ดูในตอนต้นครับแต่มันอาจจะสู้แสงสว่างมากๆไม่ได้เท่านั้นเองครับสำหรับจอที่ผู้ใช้ซื้อมานะครับถ้ามันมีรอยยับนะครับไม่เรียบนะครับเราสามารถนำไปรีดได้นะครับโดยก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องปูผ้ารองรีดก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำจอที่มีรอยยับนะครับมาปูวางบนผ้าแล้วก็จอที่ผมจะทดลองนี้นะครับก็จะเป็นจอไว้แอนตี้ไลท์นะครับซึ่งซื้อมาแล้วมันก็จะมีรอยยับแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะรีดนะครับเวลารีดก็ต้องดูด้วยนะครับถ้าหน้าเตารีดสกปรกครับเราต้องหาผ้าบางๆนะครับมาวางทับจออีกชั้นหนึ่งนะครับในลักษณะนี้ครับแล้วถึงค่อยรีดนะครับโดยเราจะปรับเบอร์เตารีดไปที่ประมาณเบอร์2นะครับซึ่งเวลารีดเนี่ยมันจะเรียบเร็วเราต้องฉีดน้ำด้วยนะครับฉีดน้ำธรรมดาเนี่ยครับตรงบริเวณรอยยับครับเพื่อให้มันรีดได้ไวขึ้นครับจากนั้นก็ผ้าบางๆรองทับอีกทีหนึ่งครับในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใช้เตารีดครับปรับไปที่เบอร์2จากนั้นก็ลองรีดได้เลยครับจะสังเกตเห็นนะครับรอยยับมันก็จะจางลงแล้วนะครับเมื่อรีดเสร็จแล้วเราก็จะเอาจอไปขึงอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ